ตัวเจลลี่มิลค์เชคเนี่ยมันหนึบๆกับเหมือนเจลลี่ครับအားလုံးမင်္ဂလာပါသူရင် food blog နေကြဆက်လိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ဝါဥစားမှာဖြစ်ပါတယ်ဝါဥကတော့ကျွန်တော်တစ်ခါမှမစားဘူးဒါပထမဦးဆုံးပဲมาครับทุกคนวันนี้กินหัวบุแปรรูปครับแต่ผมเรียกไม่ถูกครับถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับภาษาพม่าก็วาอูครับโอเคเรามาเริ่มกันครับกินคู่กับน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวสีเนี่ยใส่มันซอยไปเนาะเอาลงเจียไปเลยมาครับตัวเจลลี่มิลค์เชคเนี่ยมันหนึบๆกับเหมือนเจลลี่ครับ
โอเคကျွန်တော် blog အဆုံးကြီးပဲတော့ရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တကယ်လို့ကျွန်တော် blog ကိုကျန်တဲ့မဆိုရင် like ရ share ရလောက်ပြီးပေါင်းလို့ပြောချင်ပါတယ်ဒီ blog ဒီတော့ပဲနောက် blog မှာဆောင်ကြမယ်โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย